สวัสดีเพื่อนสมาชิกร้านนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นเครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอ้น้ำครบวงจรนะครับเป็นเครือเดียวกับทางร้านของ Super Fox Thailand นะครับซึ่งเป็นเว็บใหม่ของเราจำหน่ายเครื่องพ่นหมอกทุกรูปแบบครบวงจรนะครับสามารถเข้าชมที่นารารังนกหรือsuperfoxthailand.com ก็ได้นะครับวันนี้พามาดูอัลตราโซนิกขนาด20หัวพ่นนะครับตัวนี้เป็นขนาด20หัวพ่น TR 201นะครับจุดเด่นก็คือว่าบอดี้ทั้งตัวเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับเป็นสแตนเลสอบสีอย่างดีนะครับเพิ่มความทนทานนะครับแล้วให้ไอหมอกที่มีความละเอียดสูงมากสำหรับอัลตราโซนิกนะครับเนี่ยนะจุดเด่นของตัวนี้คือสามารถที่จะเติมน้ำผ่านระบบลูกลอยเดิมที่อยู่ที่ถังก็ได้นะครับเรามาดูตรงนี้เนี่ยเติมตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นลูกลอยนะครับจุดนี้เป็นน้ำล้นนะครับจุดนี้เป็นจุดระบายน้ำนะฮะอันนี้เป็นพัดลมเป่าเครื่องห้องเครื่องห้องสั่งการนะครับพวกหม้อแปลงต่างๆตัวนี้เป็นพัดลมขับหมอกนะครับสวิตช์เปิดปิดนะฮะมีล้อให้ทั้งหมดเลยนะครับ4ด้านนะครับนี่คือจุดเติมน้ำจุดที่1มีลูกลอยคุมนะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้ก็คือว่าสามารถที่จะใช้ถังน้ำตัวนี้ได้เลยนะครับเอาถังน้ำเนี่ยใส่น้ำมาแล้วก็มาคว่ำลงไปในจุดที่กำหนดตรงนี้นะครับซึ่งจุดนี้ก็มีลูกลอยคุมน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะนั้นท่านเลือกได้ว่าจะเติมน้ำแบบถังหรือจะเติมน้ำแบบสายยางก็ไปยังจุดนี้นะครับเหมาะมากนะครับทั้งในส่วนของบ้านนกนางแอ่นนะครับฟาร์มต่างๆนะการจัดสวนงานออร์แกไนเซอร์จัดสวนน้ำตกรีสอร์ทอะไรต่างๆพวกนี้นะครับให้ไอหมอกที่ละเอียดมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอีกด้านหนึ่งที่เอาไปใช้งานมากก็คือเรื่องของฆ่าเชื้อนะครับการพ่นยาฆ่าเชื้อในฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับง่ายๆเลยก็สามารถที่จะผสมสารเคมีสารฆ่าเชื้อกับน้ำในปริมาณที่กำหนดนะครับลงในถังตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะคว่ำลงไปนะฮะแล้วก็พ่นเข้าไปในห้องที่ปิดสนิทนะครับเพื่อให้คนเดินผ่านเข้าไปในห้องนั้นเป็นการฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจในส่วนของอัลตราโซนิก20หัวพ่น TR 201ตัวนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางร้านนารารังนกก็ได้นะครับ0896577029หรือเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของsuperfoxthailand.com ก็ได้นะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ